ครับผมปอนราวิทย์นะครับผมรับบทเป็นหมอครับครับภูวินครับรับบทเป็นตีครับภูวินที่ปอนรู้จักเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงซิผมว่าเรารู้จักกันภูวินที่ปอนรู้จักภูวินที่ปอนรู้จักมันเป็นงกไงเนี่ยมึนแล้วเนี่ยมึนแล้วผมไม่ค่อยทันเรื่องแบบนี้ภูวินที่ผมรู้จักเหรอครับผมคิดว่าน้องเขาเป็นคนที่คือถ้าเกิดมองในตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนขึมๆเงียบๆแต่คือเอาเข้าจริงๆแล้วคือก็ยังดูรู้ว่าเป็นเด็กแล้วก็ยังไร้เดียงสาอยู่ครับผมงั้นปอนที่ภูวินรู้จักคือปอนที่ผมรู้จักก็จะเป็นคนที่เงียบๆหน่อยคูลๆหน่อยแต่ว่าพอรู้จักเราก็มีความอบอุ่นแล้วก็มีความใจดีเฟรนลี่อยู่ครับพูดดีนะพูดความจริงทีนี้อยากรู้ว่าถ้าอยากเป็นปลาบนฟ้าของปอนต้องทำยังไงสำหรับใครที่อยากจะเป็นปลาบนฟ้าของพี่ปอนของผมนะครับบอกเลยว่าต้องทำตัวต้องเป็นคนที่มีอะไรสักอย่างที่จะมาอยู่ข้างๆเขาได้ต้องมีอะไรน่าสนใจต้องเอาจริงๆผมว่าเขาไม่ได้ดูคนที่หน้าตาเขาดูคนที่นิสัยว่านิสัยเขาเป็นยังไงมีความน่าสนใจไหมเป็นคนดีไหมแล้วบอกเลยว่าใครที่อยากมาเป็นปลาบนฟ้าของปอนเนี่ยก็ต้องผ่านการคัดกรองจากพวกเราทุกคนแล้วถ้าอยากเป็นปลาบนฟ้าของภูวินล่ะถ้าอยากเป็นปลาบนฟ้าของภูวินเหรอครับอย่างอื่นเลยผมคิดว่าจากน้องจากลักษณะน้องเขาแล้วเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนที่ไม่ขี้จุกจิกเป็นคนเงียบๆหน่อยใช่แล้วก็เรียนเก่งด้วยหรือเปล่าไม่ติดก็ต้องเป็นคนแบบว่าไม่จุกจิกครับผมเป็นคนที่แบบว่าสบายๆครับผมเพราะว่าลักษณะน้องเขาเนี่ยน้องเขาจะเป็นคนที่ชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วก็รู้สึกสบายครับทีนี้ถามหน่อยว่าซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเราเขินที่สุดในการถ่ายทำอันนี้คือสปอยได้ไหมสปอยไม่ได้นะไม่ได้เลยครับห้ามสปอยอะทุกวันคือเลยครับผมสำหรับซีนที่ผมดูแล้วผมเขินที่สุดก็แน่นอนครับว่าต้องเป็นซีนประทับตาซีนสุดท้ายของในเทรลเลอร์นะครับผมใช่เพราะว่าตอนนั้นก็คือเราก็เล่นหลายคัทด้วยแล้วก็หลายเทคไหมอันนั้นหลายเทคป่ะหลายเทคเหมือนกันนะคือตอนแรกเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นความรู้สึกของผมส่วนตัวแล้วตอนถ่ายผมยังไม่รู้สึกอะไรนะแต่ว่ามารู้สึกตอนดูใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าตอนถ่ายเราก็เหมือนกับจูนเข้าตัวละครแล้วเราก็เหมือนกับว่าอินไปชั่วขณะแต่ว่าพอกลับมาดูที่มอนิเตอร์เนี่ยก็คือรู้สึกเขินใช่มันจิกนี่ขนาดเล่นเองเขินเองเลยใช่ไหมครับเขินเองใช่ทีนี้ในเรื่องอะค่ะหมอแบบเป็นคนข้างรักครับถ้าจะขอ1ประโยคข้างรักของปอนประโยคนั้นคือประโยคข้างรักของผมนะครับขอนึกแป๊บนึงประโยคข้างรักคิดถึงนะสั้นๆครับผมได้ไหมคะผ่านไหมคะประโยคข้างรักผ่านไหมก็ผ่านนั่นแหละเขาคิดถึงตลอดคิดถึงใครไม่บอกในทีเซอร์ค่ะเราจะเห็นว่าแบบปีจะเกี่ยวกับใส่หมอกมากในเรื่องไม่รู้ว่ามันจะมีซีนแบบอ้อนแค่ไหนถ้าอยากให้ภูวินอ้อนหมอกเผื่อเราไม่เห็นในซีรีส์ไงเฮ้ยอะไรเนี่ยแหมอุตส่าห์ยอมมันเป็นเพื่อนแล้วนะแค่เนี้ยทำให้เพื่อนไม่ได้ใช่เลยครับใช่เลยผ่านไหมคะผ่านครับผมมียิ่งกว่านี้นะครับแต่ต้องรอติดตามดีกว่าเนี่ยกันน้ำจิ้มครับตอนนี้ค่ะเราแบบรู้จักกันมานานแค่ไหนก็ประมาณตั้งแต่ปีที่แล้วตุลาใช่ก็ประมาณครึ่งปีได้แล้วครับผมตอนนี้เกือบครึ่งปีแล้วครับใช่ความสนิทนี่คือเป็นยังไงคะแบบอยู่เลเวลไหนเต็มสิบให้เท่าไหร่ก็สนิทมากในระดับนึงสนิทระดับนึงนะครับใช่เพราะว่าเราได้เล่นซีรีส์มาด้วยกันก็มากเลยแหละมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายมีไหมคะว่าแบบตอนที่แบบว่ารู้ว่าจะต้องมาเล่นซีรีส์กับคนนี้เคยเจอกันมาก่อนเล่นซีรีส์ไหมก็ไม่เคยเจอนะก็คือเจอครั้งแรกก็คือวันที่เขานัดมาเรียกประชุมที่นี่เลยครับก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งแรกที่ผมเจอน้องเขาเนี่ยก็คือเติร์ดเดอะกิฟเต็ดครับผมเป็นภาพจำที่ผมไม่มีวันลืมเลยตอนแรกก็เราก็ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับน้องเขาแต่พอมันแบบว่าได้คุยได้ละลายพฤติกรรมได้เวิร์กช็อปเนี่ยก็ได้รู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้คึมๆอย่างที่คิดครับผมไร้เดียงสาครับ
ก็ first impression ของผมกับพี่เขาก็พี่เขาเป็นคนนิ่งๆคูลๆเหมือนแบบอยู่คนเดียวผมก็ยิ่งเข้ากับคนไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปคุยกับเขาอะไรแต่ก็เห็นจากห่างๆว่าเขาก็ดูแบบเขาก็ดูมีอะไรของเขาเหมือนกันดูนิ่งๆดูไม่ได้นิ่งๆแต่ไม่มีพิษมีภัยเป็นคาแรคเตอร์ใช่นิ่งๆแต่ไม่มีพิษมีภัยปอนค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยใช่ไหมคะที่มาเล่นแล้วก็ได้รับบทหนังด้วยกดดันครับผมก็บอกได้เลยว่ากดดันมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกคือก่อนหน้านี้คือผมเป็นคนกลัวกล้องครับเป็นคนกลัวพวกการแคสโฆษณาต่างๆนานาแล้วเหมือนกับว่าพอเราเหมือนได้ก้าวมาในวงการบันเทิงจริงได้ลองทำจริงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับใช่เราคือแบบภูวินมีแนะนำอะไรบ้างไหมเลยก็ไม่ได้แนะนำมากครับผมแต่ก็คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดครับว่าเนี่ยยังไงให้กำลังใจยังไงลุยสู้ๆนะเดี๋ยวจะเป็นคนสองคำหลักๆครับใช่ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างคะก็รู้สึกดีแหละครับก็คือบางทีแบบว่าเราถ่ายซีนกลางคืนแล้วเรารู้สึกเหนื่อยก็จะคอยน้องก็จะคอยให้กำลังใจตลอดแล้วแบบเนี่ยสู้ๆพี่เหลืออีกนิดเดียวเองก็จะจบแล้วใช่ครับตอนคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ของภูวินบ้างเสน่ห์ของภูวินเหรอครับผมว่าความติดนะครับเพราะน้องเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างติดในระดับหนึ่งเลยก็คือน้องเขาชอบเหมือนกับว่าเวลาว่างเนี้ยคนอื่นเขาก็จะเหมือนกับว่านั่งฟังเพลงนั่งคุยโทรศัพท์แต่อันเนี้ยคือนั่งอ่านนิยายหรืออ่านอะไรอีกสิ่งอย่างคนเดียวตลอดเวลาเลยใช่ครับโลกส่วนตัวใช่ไม่เชิงโลกส่วนตัวนะเป็นคนที่เหมือนกับว่ายังไงอ่ะชอบค้นคว้าหรือแบบหาอะไรใหม่ๆครับใช่นี่คือเสน่ห์ใช่ไหมคะครับผมตัวนี้คือเสน่ห์ของน้องครับเป็นคนติดอ่ะแล้วเสน่ห์ของพี่ปอนคืออะไรบ้างครับพูดให้ดีๆนะแล้วผมว่าเสน่ห์ของพี่เขาคือการที่เขาแบบเขานิ่งๆแต่ว่าเขาทำให้คนอยากเข้าหาและคนอยากรู้จักคือจริงๆแล้วถึงเขานิ่งๆถึงเขาไม่อะไรแต่เขาดูเหมือนกับว่ามีแบบมีอะไรมีหลายอย่างที่เราอยากจะเข้าไปอยากไปรู้จักอยากไปรู้จักอยากไปอะไรด้วยครับก็น่าเราหรือเปล่าไม่นะครับอยากรู้จักก็ต้องถามสิมาทักทายเข้ามาทำความรู้จักทีนี้ถ้าเกิดว่าให้นึกถึงของ3อย่างที่เรานึกแล้วนึกถึงอีกเห็นแล้วนึกถึงอีกฝั่งคืออะไรบ้างผมขอตอบก่อนเลยครับฟิสิกส์ครับอย่างแรกฟิสิกส์เพราะว่าคือน้องเขาอย่างที่บอกน้องเขาเป็นคนติดแล้วน้องเขาเรียนวิศวะด้วยแล้วคือผมเห็นน้องเขาผมนึกถึงไอรอนแมนครับผมก็เลยนึกถึงฟิสิกส์เป็นอย่างแรกแต่ตกไงเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันก็มีฟิสิกส์มีแว่นตาครับผมแล้วก็เสียงหัวเราะครับน้องเขามีเสียงหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ครับผมแว่นตาทำไมถึงนึกถึงเพราะว่าน้องเขาเป็นคนสายตาสั้นและคือบางวันเนี่ยเขามากองแล้วเขาจะไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ครับผมมันกับว่าใส่แว่นมาแต่ว่าพอเข้าซีนถึงถอดแว่นผมก็จะเห็นน้องเขาใส่แว่นเป็นประจำเป็นเอกลักษณ์ครับใช่แล้วเสียงหัวเราะล่ะเสียงหัวเราะน้องเขาจะมีเสียงหัวเราะอย่างหนึ่งที่แบบมันแบบมันออกมาเนี่ยลองทำให้ดูดิทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนกับใช่ครับใช่แบบว่าน้องเขาหลุดขำอะไรเงี้ยคือได้ยินเสียงขำคือรู้เลยว่าเป็นภูวินครับผมแล้ว3อย่างที่ภูวินเห็นแล้วนึกถึงตอนหลัง3อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็เต้นก็จะนึกถึงพี่เขาโดยทันทีเพราะว่าพี่เขาชอบเต้นและตอนเนี้ยมีอีกอย่างหนึ่งคือเกาหลีพวกวงเกาหลีพวกอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีสักอย่างก็จะแบบนึกถึงพี่เขาอยู่ๆภาพก็ลอยขึ้นมาในหัวแล้วอย่างที่3เนี่ยคือเพลงมีเสน่ห์เอาไม่พลาดคือมันหลอนในหัวแล้วคือแบบเขาร้องทุกคิวคือเราถ่ายกัน26คิวเขาร้องแบบไม่ครับพอดีว่าผมเหมือนกับว่าบางทีแบบเราคิดเครียดจากการถ่ายอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบว่าไปคุยกับทีมเสียงใช่ครับเล่นกับทีมเสียงแล้วผมก็ถามเขาว่าพี่อยากฟังเพลงอะไรเขาบอกขอพี่ป้างนครินทร์แล้วผมก็เลยแบบจัดให้เลยคนมีเสน่ห์ครับนี่เพลงนี้ที่ไรนึกถึงก็จะเป็นเพลงประจำตัวไปแล้วใช่ป่ะใช่ว่าดูรวมภาพมันมาเลยซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์คอมเมดี้โรแมนติกคอมเมดี้ครับผมเครียดคือเรื่องเครียดมันเกิดจากความที่มันไม่เชิงเครียดครับมันเป็นเหมือนกับว่ามันมีคิวนึงที่พวกเราถ่ายตั้งแต่บ่าย 3 ถึงตี 4ครับมันก็เลยรู้สึกแบบว่าเหนื่อยแล้วแบบ energy มันหมดไม่ถึงกับเครียดแต่แบบ energy เราทั้ง2คนคือหมดแล้วเหมือนกับว่ามันดึกแล้วแบบประมาณแบบตี 2 ตี 3เราก็เลยเหมือนแบบว่าเหนื่อย energy หมดครับผมใช่เราก็เลยต้อง
หมดคนลุยใช่ก็คือซีนที่ขี่หลังครับผมที่ทุกคนเห็นอ่ะนั่นคือถ่ายตี 3นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราแบบว่ารู้จักกันมาประมาณนึงแล้วมีไลฟ์สไตล์อะไรที่เราแบบชอบเหมือนกันไหมน่าจะเป็นดนตรีแหละใช่เพราะว่าน้องเขาชอบเล่นดนตรีแล้วตัวผมเองก็ชอบเล่นดนตรีเหมือนกันครับผมนี่ก็เล่นเปียโนผมก็เล่นเบสครับแล้วผมว่าอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างเหมือนกันแต่ว่าผมว่าเขาไม่รู้คือผมชอบการแต่งตัวของพี่เขาชอบการแต่งตัวแบบนี้เหรอคือผมอ่ะไม่ใช่คนแต่งตัวแต่ว่าผมไม่ชอบแต่งตัวเองผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยผมชอบเห็นคนนึงแบบพอเห็นชุดคนนึงชุดก็สวยดีผมชอบการแต่งตัวของพี่เขาแต่ถ้าให้ผมไม่แต่งตัวผมไม่แต่งนะเพราะผมไม่ชอบแต่จริงๆชอบหน่อยก็ดีนะเพราะว่าจะทำให้เราหล่อขึ้นเยอะเลยอันนี้คือสมบทในซีรีส์ใช่ไหมพาไปช้อปปิ้งหน่อยอันนี้คือเรื่องจริงครับเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าแบบว่าชอบสไตล์การก็แบบว่าแต่งตัวสไตล์เกาหลีแล้วผมชอบเกาหลีครับใช่เรามีชื่อแฟนคลับของน้องภูวินมีชื่อแฟนคลับของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมของน้องปอนมีไหมคะของผมตอนนี้ยังไม่มีเลยครับยังคิดไม่ออกช่วยคิดได้ไหมครับคิดไม่ออกเหมือนกันก็ตอนนี้ก็ยังเป็น#TP นราวิกอยู่ครับยังคิดไม่ออกว่าเป็นอะไรใครมีไอเดียซัจเจตขึ้นมาเลยได้ครับชื่อด้อมคู่คิดไปหรือยังชื่อด้อมคู่ยังไม่ได้มีในหัวครับยังไม่ได้มีคิดไว้เลยอ่ะคือเคยโดนคำถามนี้เหมือนกันครับผมใช่แต่ก็ยังคิดไม่ออกยังคิดว่าเป็นปอนภูวินอยู่ครับยังไม่ได้คิดว่าแบบเป็นชื่ออะไรที่แบบแปลกก็ในใจไหมแบบอยากจะใช้ชื่อประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยสัญลักษณ์ไม่ใช่ปลากระพงแต่ว่าสัญลักษณ์จะเป็นรูปปลาก็ได้นะครับผมว่าสัญลักษณ์ก็น่าจะเป็นรูปปลาแหละใช่แต่ว่าเรื่องชื่อด้อมของคู่นี้ยังคิดไม่ออกครับก็เดี๋ยวรอดูซีรีส์ออนแล้วรอดูว่าทุกคนคิดว่ายังไงแล้วกันครับโอเคทีนี้ถ้าถามว่า1ประโยคที่เราอยากบอกกันละกันที่น้องภูวินอยากบอกให้ปอให้น้องภูวินบอกกันอยากจะบอกอะไรยากเหมือนกันนะพูดมาเลยตรงๆอยากรู้ชิวๆนะไม่มีอะไรนะคือผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะผมว่าไม่มีอะไรนะชิวๆนะทำไมถึงเป็นคำนั้นอ่ะเพราะว่าเห็นดูเครียดตลอดเวลาใช่ไหมใช่บางครั้งแบบอยู่คนเดียวอ่ะบางครั้งเวลาในกองเวลาเขานั่งอยู่คนเดียวผมจะเห็นเขาแบบมันมีน่าคิดเครียดแล้วแบบก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าก็เคยบอกเขาแล้วว่าไม่เป็นไรนะ อย่าเครียดมากเครียดให้น้องเห็นครับน้องเขาเลยไม่สบายใจส่วนของผมก็โตไวๆนะครับผมใช่เพราะว่าคือตอนแรกอ่ะเราอ่ะเห็นน้องเขาตอนแรกเรานึกว่าน้องเขาอ่ะอายุเท่าเรานะเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่ไงตอนที่เราเจอกันครั้งแรกอ่ะแล้วมันก็ว่าใช่ตอนแรกนึกว่าเท่ากันแต่พอมันแบบว่าอยู่ๆไปเรื่อยๆอ่ะมันก็พอน้องเริ่มเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับเราก็รู้เลยว่าเนี่ยน้องยังมีความแบบเป็นเด็กอยู่ใช่เราก็เลยแบบบอกน้องว่าโตไวๆแต่พอยิ่งโตแล้วจะยิ่งหล่อกว่านี้ครับแน่นอนผมมั่นใจโอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วให้น้องปอนนะคะฝากภูวินกับแฟนๆโอเคได้ครับครับผมยังไงก็ขอฝากน้องภูวินกับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนตกหลุมรักภูวินครับเพราะน้องเขาแสดงเป็นปีได้สมบทบาทจริงๆครับผมถึงแม้จะเป็นตอนที่เฮยๆอยู่หรือแบบยังไม่ได้เมคโอเวอร์เนี่ยก็มีความน่ารักและมีเสน่ห์ในตัวครับผมครับใช่ครับผมก็อยากจะฝากพี่ปอนกับบทของหมอกด้วยนะบอกเลยว่าใครที่เห็นแล้วเนี่ยก็น่าจะตกหลุมรักกับคนที่อยู่นิ่งๆเฉยๆคึมๆแต่จิตใจอ่อนโยนและอบอุ่นนะครับดังนั้นใครเห็นแล้วเนี่ยรับรองชอบแน่นอนครับผมครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ